สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมอีกเช่นเคยนะครับคำทักทายเดิมๆนะครับไม่มีเบื่อนะครับผมไม่มีเบื่อเพราะอะไรนะครับเพราะว่างานซ่อมเนี่ยผมทำไม่เคยเบื่อผมชอบงานซ่อมมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ยึดเป็นอาชีพมาก็หลายสิบปีจะให้ผมซ่อมอะไรก็ได้นะครับแต่ก็ต้องให้ขอแกะออกมาได้นะครับแกะออกมาได้ไม่เร่งมากนะครับไม่จู้จี้นะครับไม่จู้จี้มากอะไรแบบนี้นะครับทางเราก็จะทำให้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็ขอแบบอุปกรณ์ทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ลบเบอร์ชิปมาอะไรแบบนี้นะถ้าลบเบอร์ชิปมาลบตัว2ตัวเนี่ยมันก็ยังพอทำเนาแต่ถ้าลบแบบว่าลบทั้งแถบนะครับ ลบทั้งแถบนะเป็นเบอร์ชิปนะไม่ใช่เบอร์มอสเฟตเบอร์มอสเฟตเนี่ยเรายังคาดเดาได้แต่ถ้าเป็นเบอร์ชิปเนี่ยนะครับคาดเดาไม่ได้คุณพี่ท่านนี้ส่งกล้องวงจรปิดนะครับที่ใช้รักษาความปลอดภัยเนี่ยบนรถนะครับก็น่าจะเป็นรถเกรดอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นรถขนเงินรถขนสินค้านะครับที่ต้องการการมอนิเตอร์ริงนะครับแบบเรียลไทม์นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็คุณพี่บอกว่ามันต่อแล้วมันไม่ขึ้นนะครับต่อไม่ขึ้นนะครับพอดีพี่เขามาเห็นคลิปผมนะครับที่ซ่อมกล้องวงจรปิด iCam 365นะครับก็ไม่รู้ว่าติดใจหรือจะชื่นชมหรืออย่างไรนะครับก็ส่งงานมาให้ซ่อมเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับทางเราจะตรวจสอบนะครับอย่างเต็มที่เลยนะครับอย่างเต็มที่เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็ต้องอยู่กับเงื่อนไขของการทำงานของเขาด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระบบไฟเนี่ยนะครับได้แน่นอนนะครับระบบไฟเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ได้แน่นอนเนาะแต่ถ้าเป็นระบบประมวลผลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเช็คยากสักนิดนึงนะครับก็ว่ากันไปตามความยากง่ายนะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับคุณพี่เขาส่งอะไรมาให้ส่งงานมาให้ซ่อมเนี่ยนะครับคุณพี่จัดเต็มนะครับส่งมาทั้งเซตเลยนะครับดีนะครับดีมากก็ควรจะส่งมาทั้งเซตนั่นแหละครับนะเนี่ยทางเราก็จะตรวจซ่อมได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราใช้เวลาแกะสักพักนึงแหละครับกล้องแบบนี้นะเนี่ยก็เป็นกล้องนะครับสาย UX นะครับสายสัญญาณส่งมาให้ครบเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างส่งงานมาซ่อมนะครับไม่ต้องกลัวสินค้าหายนะครับเพราะว่าทางเราจะใส่ไว้เป็นกล่องของใครของมันอยู่แล้วนะครับของลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นของลูกค้าอีกคนหนึ่งเลยนะครับจะไม่มีการสลับไปให้คนอื่นอย่างแน่นอนนะโอ้สายเยอะนะโอเคเดี๋ยวผมขอเอากล้องออกไปก่อนนะครับก็พอดีมันต้องวางด้วยนะเดี๋ยวเอากล้องไปนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับเสีย2ตัวนะครับตัวนี้นะเสียนะครับแต่ว่าพี่เขาส่งตัวดีมาให้เปรียบเทียบด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการทำงานนะครับเนื่องจากว่าก่อนที่เราจะซ่อมได้เนี่ยนะครับเราจะต้องรู้ก่อนว่านะครับเขาทำงานอย่างไรเขารับไฟยังไงนะครับเขาส่งสัญญาณอย่างไรนะครับถ้าเราไม่รู้ถึงกระบวนการนี้นะครับเราจะตรวจไม่ได้นะครับหรือเราจะเซตซอฟต์แวร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีครับเราเช็คซ่อมอะไรแบบนี้แล้วใช่ไหมสมมติเราเห็นว่ามันเสียมันอะไรเราเปลี่ยนเนี่ยแต่ว่าเวลาทดสอบเนี่ยนะครับมันทดสอบไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเราไม่ทราบกระบวนการทำงานของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นจอนะครับตัวนี้เป็นจอก็คือว่าเขาจะเป็นกล้องที่ใช้ติดบนรถนะครับตัวนี้เขาจะใช้ติดบนรถนะครับกล่องพวกนี้จะอยู่บนรถสายจริงๆอาจจะยาวกว่านี้นะครับสายจริงๆเนี่ยนะครับอาจจะติดไว้หลังรถนะครับอยู่ในกล่องสินค้าตู้คอนเทนเนอร์สินค้านะครับอะไรประมาณนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจอแสดงผลนะครับจอก็นะครับเป็นจอที่สามารถไซส์ที่ติดเข้าไปที่รถยนต์ได้นะครับ
กล่องตัวนี้นะครับไม่ให้เห็นยี่ห้อนะก็ปิดไว้เพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้มันมี QR code นะครับก็จะมีสายไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้นะก็จะเป็นชุดสายไฟเลี้ยงเขานะครับสายไฟเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเป็นบวกนะครับสีดำเป็นลบนะครับตัวนี้ก็ไปต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ12โวลต์ตัวนี้จะเป็นไฟสีส้มเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาอาจจะมีฟังก์ชันก็คือตรวจจับการสตาร์ทของรถนะครับถ้ารถสตาร์ทมานะครับหรือตรงนี้มีไฟ12โวลต์เข้ามาเนี่ยนะครับเขาถึงจะเปิดการทำงานอะไรประมาณนั้นก็ผมสอบถามแล้วพี่เขาบอกว่าให้จำสายสีส้มนะครับกับสายสีแดงนะครับเป็นบวกนะครับอันนี้ก็เป็นลบแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทดลองแดงก่อนแดงกับดำนะครับเดี๋ยวป้อนไฟเข้ามานะครับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเป็นลบนะผมลบผมจับนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อสายแดงมาก่อนนะครับสายสีส้มผมเอาไว้นี่ก่อนนะ12โวลต์นะครับลองดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับน้ำเงิน12โวลต์นะครับเช็คให้ดีนะครับเปิด power supply เข้ามาครับ3 2 1นะครับมีการกินกระแสสแตนบายนะครับมีกระแสสแตนบายขึ้นแล้วนะครับมีกระแสสแตนบายวิ่งนะครับแสดงว่าระบบนะเริ่มมีการสตาร์ทการทำงานนะครับตอนนี้ที่จอก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่นะครับแดงอะไรประมาณนี้นะแดงส้มนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ว่าจอจะขึ้นไหมนะครับถ้าจอไม่ขึ้นเนี่ยนะครับก็แสดงว่าเขารอไฟจังหวะ2นะครับไฟจังหวะการสตาร์ทเนี่ยเราจะต้องเอา12โวลต์เนี่ยใส่ที่ตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวหาสายมาอีกสายหนึ่งนะเดี๋ยวดูนะมันยังไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับแล้วก็กระแสสแตนบายดับไปแล้วนะครับจากนั้นเราต่อไฟ12โวลต์มาอีกทีตรงนี้เขาอาจจะเป็นไฟชุดที่2นะครับตัวนี้นะแล้วก็เสียบไฟสีส้มนะครับ3 2 1นะครับปั๊บพอเนี่ยจอขึ้นแล้วนะครับไฟชุดที่2นี่ก็น่าจะเป็นไฟแบ็กอัพนะครับอาจจะเป็นหลังจากที่เราสตาร์ทรถเนี่ยมันจะมีไฟชุดที่2ออกนะครับน่าจะเป็นออกจากไดชาร์จอะไรแบบนั้นนะครับดูนะว่ากล้องจะมาไหมนะครับยังไม่เห็นภาพครับผมก็มาต่อกันนะครับเมื่อตะกี้มันไม่มีภาพนะครับเนื่องจากว่าเจ้ากล่องตัวเนี้ยนะครับเขารองรับได้2ความคมชัดนะครับก็คือ 720p นะครับกับ1080นะครับพอดีตัวเนี้ยนะผมก็เพิ่งศึกษาระบบนะครับก็เลยได้ปรึกษาเจ้าของที่นำมาให้ตรวจเช็คเนี่ยนะครับก็พบว่าเขาตั้งมาเป็น 1080 นะแต่ว่ากล้องที่เราเอามาเทสเนี่ยคือ720ส่วนตัวที่เสียเนี่ยนะครับก็คือ 1080p นะเดี๋ยวเรามาตรวจซ่อมกันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมก็เดี๋ยวค่อยๆเช็คตามลำดับนะครับวิธีการสลับความคมชัดเนาะก็ใช้แอปนะครับเดี๋ยววิธีการสลับความคมชัดนะครับเขาก็ใช้แอป AD Helper นะครับแล้วก็เสียบสาย USB Micro เข้าไปนะครับ USB Type C ก็ได้นะครับแต่ว่าสมาร์ทโฟนก็ต้องเป็น USB Type C นะครับติดตั้งไปแล้วนะครับเสียบแล้วรอสักพักหนึ่งแล้วก็เขาจะมีแจ้งเตือนแล้วก็ยอมรับนะครับแล้วเขาจะเด้งเข้าไปนะครับถ้าเราพรีวิวดูเนี่ยนะมันจะขึ้นเลยนะครับแต่เมื่อตะกี้มันไม่ขึ้นนะมันไม่ขึ้นเราปรับได้นะครับไปที่ config แล้วก็ไปresolution setting นะครับตอนนี้มันเป็น720แล้วใช่ไหมนะครับเมื่อตะกี้มันเป็น1080นะครับกดเซฟเนี่ยนะครับพอกดเซฟเนี่ยระบบเขาจะรีเซ็ตตัวเองตัวนี้จอเขาก็จะดับไปเขาใช้เวลาสักครู่นะครับเขารีเซ็ตแล้วเห็นไหมครับรีเซ็ตแล้วเนี่ยหลังจากรีเซ็ตแล้วเนี่ยถ้าเขาเปิดขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีภาพนะเนื่องจากว่าตัวแคมเมราเนี่ยนะครับตัวที่เราเอามาเทสที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมันเป็น 720p นะครับแต่ถ้าระบบเราตั้งเป็น 1080 มันจะไม่โชว์นะครับแอปเขารองรับได้2ความคมชัดคือกล่องตัวนี้นะครับแอปตัวนี้คุมกล่องตัวนี้นะสามารถบริหารจัดการเห็นไหมไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมครับไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมปรับเป็น720นะครับ
720แล้วก็คอนเฟิร์มแล้วก็กดเซฟนะครับกดเซฟสักครู่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะรีสตาร์ทนะครับให้เราสังเกตตัวเลขกระแสไฟฟ้านะตอนนี้ก็คือกินกระแสอยู่ประมาณ 0.9 แอมป์นะครับ 0.9 แอมป์หรือประมาณ 1 แอมป์นะครับตัวนั้นนะ12 โวลต์ที่ 1 แอมป์นะครับกินทั้งหมดเลยทั้งกล้องทั้งจออะไรแบบนี้กิน 1 แอมป์ให้เราดูตัวเลขกระแสนะครับเดี๋ยวกด config อีกทีนะครับเขาจะรีสตาร์ทเองนะครับนะครับบางทีเขาไม่โชว์นะครับเนี่ยเขาไม่โชว์นะครับไม่โชว์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราบางทีเขาจะตั้งได้แค่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวเราเสียบเข้าไปก่อนเราเปิดแอปเข้ามานะครับกดยอมรับนะครับอีกทีนะครับเดี๋ยวเข้าไปเองแล้วก็ config นะครับresolution นะครับปรับเป็น720นะครับกด confirm แล้วกด save บางทีเขาจะต้องเข้าใหม่นะครับบางทีเราเพิ่งปรับไปเนี่ยนะครับแล้วเราจะมาปรับต่อเนี่ยเขาจะไม่ยอมนะครับก็เสียบสาย USB เห็นไหม restart แล้วนะครับอาการพวกนี้นะครับก็จะต้องจับจุดหมดเลยนะครับสังเกตว่าเวลา restart เนี่ยจะไม่ค่อยกินกระแสนะเห็นไหมตอนนี้กระแสปรับเปลี่ยนไปนะครับตัวเลขกระแสเนี่ยให้เราดูพวกนั้นนะครับมันจะทำให้เรารู้ปฏิกิริยาของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับว่าจังหวะที่รีสตาร์ทจังหวะค้างเนี่ยเขาค้างอยู่ที่ตัวไหนอะไรประมาณไหนนะครับโอเคนะครับภาพมาแล้วนะคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองตอนนี้กินกระแสอยู่ประมาณ 0.9 แอมป์เนาะเดี๋ยวผมถอดมือถือออกแล้วนะครับคราวนี้ผมจะลองถอดกล้องออกสักตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเห็นตัวเลขกระแสไหมตอนนี้ 0.75 แอมป์นะก็ประมาณ750มิลลิแอมป์เดี๋ยวผมจะถอดกล้องออกตัวหนึ่งนะครับถอดออกเลยนะเราจะมาคำนวณกันว่ากล้องเนี่ยนะครับเขากินกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับเราก็จดเอาไว้นะครับจดเอาไว้นิดนึงนะครับต่อไปเดี๋ยวผมถอดกล้องออก1ตัวนะครับกระแสไฟฟ้าจะหายไหมกระแสหายนะครับเราก็จดเอาไว้นะครับเราจะได้ทราบตัวเลขกระแสนะทำงานปกตินะครับกิน1ตัว 0.66 แอมป์นะครับก็กล้อง1ตัวอยู่ประมาณ100มิลลิแอมป์ถอดอีกตัวสิถอดอีกตัวนะครับไม่มีกล้องเลยนะครับกินกระแสอยู่ 0.57 แอมป์นะครับสังเกตตัวเลขกระแสนะผมก็ได้เอากล้องตัวที่เสียเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เป็น 1080 พิกเซลเนาะผมก็เซตกล่องเรียบร้อยนะว่าให้มันรับ 1080 พิกเซลนะครับแล้วก็ต่อช่อง1นะครับสายก็เสียบแน่นเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับเปิด power supply เข้ามาครับ here we go จอขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราวัดไฟนะครับวัดไฟคร่าวๆนะครับวัดไฟเข้ามานะครับแล้วก็วัดไฟออกนะตามคอยเล็กๆนะครับขึ้นว่า no video no video เนี่ยนะครับเป็นข้อความที่ขึ้นมาหลังจากระบบได้ประเมินผลแล้วว่า
ไม่มีภาพไม่ได้เกี่ยวกับระบบล้มเหลวหรือภาพลายนะครับอันนี้คือไม่มีภาพนะกล้องประเภทนี้นะครับก็ถือว่าเป็นดิจิตอลนะครับดิจิตอลนะครับถือว่าเป็นกล้องดิจิตอลนะไม่ใช่สายโคเอ็กเชียลนะครับสายโคเอ็กเชียลก็หมายถึงสายเสาอากาศทีวีอันนั้นเราเรียกว่าอนาล็อกนะครับสายแบบโคเอ็กเชียลเนี่ยมีค่าการถูกรบกวนเยอะมากแล้วก็ภาพลายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับใช้น้อยแล้วช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยตามอาคารเนี่ยนะครับจะนิยมใช้สายแลนแล้วนะครับรุ่นใหม่จะใช้สายแลนรองรับระบบ PoE นะครับหรือระบบที่จ่ายไฟมาตามสายแลนเลยเพื่อลดการเดินไฟนะครับลดคอสได้แต่กล้องตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นดิจิตอลผมเลื่อนมาใกล้ๆแล้วนะครับวัดไฟเข้าก่อนนะครับมันเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปอธิบายเป็นบล็อกไดอะแกรมจะเข้าใจง่ายกว่าก็เดี๋ยวเราวัดคร่าวๆได้นะครับสังเกตที่คาปานะครับคาปาแบบเนี้ยเราเรียกว่าคาปาเก็บไฟหลักสังเกตว่ามันจะเป็นถังใหญ่อยู่ตัวเดียวนะครับเราเรียกว่าคาปาเก็บไฟหลักนะครับโอเคอันนี้มีไฟนะครับ10 โวลต์เข้ามาแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราวัดไฟคร่าวๆนะครับมันก็จะมีคอยตัวนี้แหละเป็นคอย1ตัวเนี่ยเราก็จะต้องวัดคาปาขาออกเนี่ยสังเกตนะครับตัวนี้มีคอย1ตัวนะครับแล้วก็มีคาปาขาออกนะครับวัดครับวัดเทียบกราวเลยนะครับมีไฟออกไหมจับไม่ค่อยอยู่อันนี้มีไฟนะครับไฟเข้ามาไฟออกไหมวัดที่คาปานิดนึงไฟไม่ออกนี่เนี่ยวัดด้านในของคาปาก็ไม่ออกนะสังเกตว่าเขาจะมีซีกรองนะครับซีกรองอยู่หลังคาปาอยู่1ตัวนะครับซีเล็กๆเนี่ยเราวัดดูเนี่ยมันไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟเลยเนื่องจากว่าอันนี้มันเล็กนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามาไล่วงจรนิดนึงนะครับหาความสัมพันธ์ของเขาหน่อยนะครับตัวนี้นะ10 โวลต์มาไม่มีไฟออกเลย0นะครับมีไฟเข้ามา10 โวลต์นะครับวัดที่ IC พวกนี้นะครับมีไฟมา10 โวลต์ไหมระวังโดนจิ้มโดนอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยตัวต้านทานอะไรไม่มีไฟเลยนะครับไม่มีไฟเลยนะครับไม่มีมาเลยไฟเข้ามาไฟเข้ามีไฟหลังตัวต้านทานอะไรไม่มีไฟเลยคือไม่มีไฟเข้ามาในระบบเลยครับแสดงว่าไฟเนี่ยเวลามันเข้ามาคาปาเนี่ยมันยังไม่จ่ายให้เข้าบอร์ดโดยตรงนะมันน่าจะมีวงจรข้างล่างอีกซึ่งอาจจะเป็นมีมอสเฟตช่วยในการปิดเปิดไฟอีกทีหนึ่งนะครับเราจะต้องไปเช็คแต่อันเนี้ยคือเราเช็คแล้วทุกตำแหน่งเลยนะครับคือผมไล่เช็คมาแล้วนะครับนะมีไฟเข้ามาถึงคาปาแต่เนี่ยหน้าทรานซิสเตอร์ก็ไม่มีขาเกตก็ไม่มีนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้บ้างขาเดนไม่มีถ้าขาเดนไม่มีเนี่ยนะครับขาเกตก็จะต้องมีบ้างนะครับเนี่ยขาเกตไม่มีแบบนี้ถือว่าไม่มีนะเนี่ยอันนี้เป็นกราวอันนี้ไม่มีโวลต์กระเพื่อมนี้ไม่ใช่นะครับหน้าตัวต้านทานไม่มีไฟเลยนะครับแบบนี้ถือว่าไม่มีนะอันนี้เป็นกราวอันนี้ก็ยังไม่มีนี่ก็ไม่มีโอเคเดี๋ยวผมไปไล่แป๊บหนึ่งนะครับเราไปเจอกันที่บล็อกไดอะแกรมเลยนะครับครับผมก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้ทำการตรวจเช็คนะครับวงจรไฟนะครับแล้วก็รู้ถึงปัญหาว่าตัวไหนเขา
เสียนะครับหรือตัวไหนเขาไม่ทำงานนะครับก็เลยได้ทำการแก้ไขนะครับก็เลยใช้ชุดregulate นะครับดรอปไฟ11โวลต์หรือ12โวลต์นะครับให้เป็นไฟเลี้ยงของกล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟ 3.3 โวลต์นะครับให้ทดสอบการทำงานได้ก่อนนะครับตอนนี้ก็พบว่ากล้องสามารถทำงานได้ดีนะครับตั้งแต่ที่เราเปิดมานะครับแอปตัวนี้จะอยู่ในกล่องบันทึกนะครับจะอยู่ข้างล่างนะกล่องบันทึกจะอยู่ข้างล่างกล่องบันทึกเวลาเขาโหลดการทำงานมาเนี่ยก็จะอ่านข้อมูลจากกล้องเนี่ยจะส่งสัญญาณภาพให้อย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็คือทำงานได้นะครับนี่นะทำงานได้ปกตินะครับทำงานได้เราก็ไล่ระบบไฟนะครับผมก็เลยได้ไล่ระบบทั้งหมดเลยนะครับออกมานะครับตัวนี้ก็จะเป็น IC จ่ายไฟชุดหลักนะครับเขาจะนำไฟ12โวลต์นะครับปกติเนี่ยนะครับไฟ12โวลต์ก็จะมาจากแบตเตอรี่แหละแต่เนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะเข้ากล่องข้างล่างนะครับจะเป็นกล่องบันทึกข้อมูลนะข้างล่างนี่ครับก็จะมีกล่องจะอยู่ใต้นี้นะนี่ที่ไฟติดอยู่นะครับบางทีจะไม่เห็นนะครับกล่องเนี่ยจะทำการส่งไฟมาให้นะครับ 11.5 โวลต์นะ 11.5 โวลต์ก็จะเข้าจุดนี้เลยนะครับทางสายสีแดงนะครับสายสีแดงเข้ามานะครับส่วนสายสีดำเนี่ยเป็นกราวเนี่ยเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับกราวก็เป็นขั้วลบเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนแบบนี้นะครับกราวนะครับแบบนี้นะสัญลักษณ์เขานะครับเวลาไฟเข้ามาเนี่ยก็จะเข้าผ่านไดโอดตัวหนึ่งนะครับไดโอดบล็อกกระแสนะจากนั้นก็จะไปวงจรอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นวงจรไดมอเตอร์เขาอาจจะใช้ IC ที่ทำการไดมอเตอร์แต่รูปแบบการไดมอเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นไดไฟให้เลนก็ได้ไดไฟให้เลนภาพนะครับก็การทำงานของเขาค่อนข้างซับซ้อนมากนะครับตัวนี้นะตรงนี้ยังไม่กล่าวถึงนะครับซับซ้อนจริงๆนะผมก็ยังไม่เข้าใจหรอกนะครับต้องไปซ่อมงานอีกงานแล้วนะครับเดี๋ยวเอาแค่ชุดไฟตรงนี้ก่อนนะครับแค่ชุดนี้ก็เต็มอิ่มแล้วนะครับเข้ามาปั๊บนะครับก็จะเข้า V-in ที่ขา5เลย IC เบอร์ GB G4B นะครับไปค้นดูไม่มี Data Sheet นะพอไม่มี Data Sheet เนี่ยนะครับเราจะต้องไล่องค์ประกอบรอบข้างเขาก่อนว่าตัวไหนเขาอยู่ยังไงนะครับพอไล่วงจรมาเนี่ยตัวนี้ก็พบว่าเป็น IC Buck Converter ในนี้จะมี MOSFET นะครับทำการสวิตช์ L นะครับสวิตช์ไฟ12โวลต์นี่แหละนะครับเข้า L นะครับจากนั้นก็จะดิสชาร์จลงกราวนะครับข้างใน IC นี้จะมี Q1 Q2 อยู่นะครับรูปแบบ Buck Converter นะก็ทำไว้ให้หลายคลิปแล้วนะครับ V-in เข้ามานะครับแล้วก็จะมี 80K นะครับตรงนี้น่าจะเป็นขา EN หรือ Enable นะครับเป็นขาที่เปิดการทำงานของ IC ตัวนี้นะครับเวลาที่มีการเซลล์ไบอัสเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่าเซลล์ไบอัสพอเซลล์ไบอัสเนี่ยตัวนี้ก็ทำงานนะครับจะสวิตช์ L ตัวนี้ด้วยความถี่สูงมากนะครับจากนั้นก็ถูกกรองนะครับด้วย L นะครับ L จะทำหน้าที่เกลี่ยสนามพลังให้ปลายทางเนี่ยจะได้ 3.3 โวลต์กระแสสูงนะครับ 3.3 โวลต์กระแสสูงก็สูงมากนะครับเพียงพอที่โหลดปลายทางเนี่ยจะใช้งานได้ตรงนี้นะครับจะทำไฟออก 3.3 นะครับจากนั้นก็จะมีฟีดแบ็กก็จะป้อนกลับมาให้ขา3นะครับขา3ซึ่งอยู่ใน IC ตัวนี้นะครับขา3เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการโปรแกรมแรงดันนะครับสมมุติว่าเวลาสวิตช์ไปเนี่ยตรงนี้นะครับพอถึง 3.3 โวลต์หรือถึงพอตรงเนี้ยถึง 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะมีการโวลเตจดิไวเดอร์กลับมานะครับใน IC ตัวเนี้ยนะครับจะมีการเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยมีแรงดันประมาณหนึ่งมาเนี่ยนะครับไปเท่ากับอีกแรงดันตัวหนึ่งซึ่งอยู่ใน IC เนี่ยเพราะจะมี op amp เปรียบเทียบนะครับเขาจะมี op amp เปรียบเทียบว่าถ้าเกิดแรงดันตรงเนี้ยไปเท่ากับแรงดัน op amp นะครับผลลัพธ์ก็จะออกเป็น high หรือเป็น low นะครับก็ตามสูตรของ IC ตัวนี้นะครับหลักการเป็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นขาฟีดแบ็กเนี่ยนะครับเขาจะทำการโปรแกรมแรงดันไว้ว่าไม่ให้แรงดันเกิน 3.3 นะครับพอถึง 3.3 โวลต์เนี่ยเขาจะหยุดการทำงานแล้วพอโหลดดึงกระแสไปนะครับแรงดันเขาก็จะเริ่มตกลงพอตกลงเนี่ยนะครับมันไม่มีทางตกได้พอตกลงปั๊บขาเปรียบเทียบกันเนี่ย
เขาก็จะรู้ว่าแรงดันเริ่มตกเนี่ยเขาก็จะปั๊มไฟขึ้นนะครับก็เหมือนกับว่าก็จะมีทำบ้างไม่ทำบ้างนั่นแหละนะครับหลักการเขาทำงานด้วยความเร็วสูงมากนะครับตรงนี้เราไม่สามารถตรวจสอบได้หรอกนะครับแต่จังหวะเขาเนี่ยก็จะมีทั้งทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับทำบ้างแล้วสมมุติว่าทำแล้วถ้าแรงดันโหลดปลายทางกินกระแสเริ่มสูงเนี่ยกระแสเริ่มตกเนี่ยเขาอาจจะมีการเพิ่ม duty cycle นะครับหรือเพิ่มความถี่นะครับมันได้2แบบเลยว่าสมมุติว่าเราจะขยายพลังงานตรงนี้ให้ได้มากสูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะมีการปรับความถี่มากขึ้นเร่งความถี่มากขึ้นหรือขยาย duty cycle นะครับแต่สุดท้ายปลายทางจะต้องอยู่ 3.3 โวลต์นะครับคราวนี้ไฟมันมาแล้วนะครับข้างบนนะไฟมานะครับไฟเข้า IC แล้วนะไฟเข้า IC ไม่มีช็อตนะครับขาฟีดแบ็กไม่ช็อตขาบูทไม่ช็อต C ตัวนี้ก็ไม่ช็อตวัดดูตรงนี้มีไฟครับวัดดูจริงๆนะผมวัดดูนะครับคร่าวๆแล้วนะครับ IC ตรงนี้มีไฟตรงนี้นะขา6เนี่ยมีไฟเราเรียกว่าขาสวิตช์มีไฟแต่ไฟปลายทางไม่ออกนะครับตรงนี้มีไฟนะครับวัดเป็นความถี่เนี่ยตรงนี้จะได้ความถี่สูงมาก duty cycle น้อยนะครับจากนั้นก็จะถูกเกลี่ยสนามพลังนะครับด้วย L นะครับจะทำหน้าที่เกลี่ยออกมาที่ปลายทางเนี่ยได้ 3.3 โวลต์กระแสสูงนะครับวัดดูปลายทางไม่ออกนะครับก็พบว่า L ตัวเนี้ยนะครับมันขาด L ขาดนะครับถ้า L ไม่ขาดเนี่ยตรงนี้มีไฟเนี่ยตามสูตรตรงนี้ต้องมีไฟด้วยนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีไฟนะครับ L ขาดนะเดี๋ยวผมปิดนะครับปิดก่อนเดี๋ยววัด L ให้ดูเลยนะครับถ้า L ไม่ขาดนะครับเวลาวัดเนี่ยจะต้องถึงกันแบบนี้นะวัด L นะนี่คือตัวอย่าง L นะครับพอดีมันเล็กนะครับไม่เป็นไรนะเล็กก็พอมองเห็นนะครับตรงนี้เราเรียกว่า L นะครับตรงนี้ก็คือ10ไมโครเฮนรี่นะครับ10ไมโครเฮนรี่นะครับไม่ใช่100นะศูนย์ตัวสุดท้ายเขาไม่นับนะครับก็คือ10นะครับ10.0นั่นแหละแต่เวลาเขาเขียนมาเขาจะเขียนว่า100ตัวนี้ก็คือ10ไมโครเฮนรี่ L เนี่ยก็จะเป็นขดลวดนะครับที่ล้อมรอบแกนเฟอร์ไรต์นะครับเพื่อทำหน้าที่เกลี่ยสนามพลังนะครับหรือบางท่านอาจจะเรียกว่า low pass filter บางท่านก็อาจจะเรียกว่าเป็น L กรองความถี่นะครับก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยจะขอนิยามว่านะครับ L จะทำหน้าที่เกลี่ยสนามพลังให้เกลี่ยทำหน้าที่เกลี่ยความถี่เนี่ยหรือปรับความถี่ให้นะครับจะได้กระแสสูงออกมาที่ปลายทางกระแสตรงนี้ก็สูงนั่นแหละแต่มันสูงมาแบบ duty cycle มันสูงแบบ duty cycle มานะครับมันสูงแบบ duty cycle มาปื๊ดนะครับพอผ่าน L เนี่ยนะครับจะกลายเป็นแรงดันที่ราบเรียบนะครับเพราะว่ามันถูกเกลี่ยสนามพลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาที่เขาสวิตช์ตรงนี้นะครับมันอาจจะตรงนี้ทำ 3.3 ใช่ไหมแต่ตรงนี้เวลาทำเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำ 3.3 นะครับเวลาทำเนี่ยตรงนี้อาจจะสูงถึงแรงจ่ายที่มันมาก็ได้สมมุติว่าแรงจ่ายที่เข้ามาเนี่ยมันเข้า12โวลต์นะครับแต่เวลามันทำเนี่ยมันก็ทำที่12โวลต์เลยนะแต่เป็น duty cycle ประมาณ 5% สูงขึ้นduty cycle 5% ตรงนี้กระแสสูงนะตรงนี้เป็นกระแสสูงที่มีความถี่นะครับจากนั้นก็จะถูกเกลี่ยความถี่ให้นะครับหรือปรับความถี่ให้ด้วย L นะครับก็จะทำให้ลดแรงดันลงเป็นกระแสสูงหลักการเป็นประมาณนี้ถ้า L ไม่ขาดเนี่ยนะครับถ้า L ไม่ขาดเราวัดที่ต้นทาง L นะครับกับปลายทาง L เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมวัดให้ดูนะตัวอย่าง IC ตัวนี้นะถ้า L ไม่ขาดจะเป็นแบบนี้อันนี้ต้นทางอันนี้ปลายทางปั๊บนะครับถ้า L ไม่ขาดมันจะต้องเชื่อมถึงกันแบบนี้ยกตัวอย่างนะตัวนี้นะครับตัวนี้คือชุดแรก L มันขาดนะครับถ้า L ไม่ขาดก็จะเป็นชุดที่2นะครับเป็นอย่างชุดที่2เนี่ยเราวัดที่ขา3เมื่อกี้นะเราวัดที่ขา3มาปั๊บมาเทียบกับปลายทางนะครับเมื่อกี้นะที่ผมวัดให้ดูถ้า L ไม่ขาดเนี่ยมันจะต้องวัดเชื่อมหากันได้นะครับนี่คือตัวอย่างนะแล้ว L ขาดล่ะเป็นยังไงไปดูนะครับตัวที่ขาดเนี่ยมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยตัวที่ขาดจะเป็นตัวนี้
ตัวเนี้ยจริงๆมันเป็นตัวชุดไฟหลักเลยนะครับเป็นไฟ12โวลต์เข้ามาเนี่ยจะสร้าง3.3โวลต์เพื่อเป็นซับพลายหลักนะครับเลี้ยงทั้งบอร์ดเลยนะครับเลี้ยงทั้งบอร์ดเลย3.3โวลต์เนี่ยจะเลี้ยง IC ด้วย3.3โวลต์จะเลี้ยง IC พวกนี้ด้วยเลี้ยง IC พวกนี้เลี้ยง IC พวกนี้เลี้ยง IC พวกนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงชุดนี้ด้วยนะครับเลี้ยงทั้ง IC เลี้ยงทั้งพวกนี้แล้วก็เลี้ยงทั้งเลนส์ภาพ IC ที่สร้างไฟ 3.3 โวลต์ในตัวกล้องตัวนี้ถือว่าทำงานหนักมากเพราะว่ามันทำ 3.3 โวลต์กระแสสูงเพื่อเลี้ยง IC ทั้งระบบเลยนะครับเลี้ยงทุกอย่างเลยที่อยู่บนตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวัด L ก่อนนะครับ L เนี่ยนะครับเราจะวัดตรงนี้นะครับก็คือเราวัด L ตรงนี้แหละนะครับวัดตรงขาออกตรงนี้นะครับกับขาเข้าแต่ขาเข้าเนี่ยมันอยู่ด้านในนะครับด้านในแต่ว่าผมจะวัดตรง C boot นี่ก็ได้นะครับวัดตรง C boot ตรงนี้นะครับที่ขั้วด้านในนะขั้วด้านในนะครับแล้วก็วัดกระทบยอดตรง C ขาออกนะครับเราไปวัดกันดูกันเลยนะครับปั๊บมิเตอร์เช็คนะครับตอนนี้ตรง C ขาเข้านะครับ C ขาเข้าจับตรง C ขาออกนะครับอันนี้คือวัดตรง C ขาเข้าเนี่ยครับมันไม่เชื่อมกันไม่เชื่อมกันนะเนี่ยจับแน่นแล้วนะครับเนี่ยวัดตรง C ขาเข้าเนี่ยตรงเนี้ยนะเนี่ยเห็นไหมมันมีความต้านทานสูงมากเห็นไหมครับนี่คือ L ขาดเนี่ยเรียบร้อยเลยมีความต้านทานสูงนะครับ L ขาดแล้วเราแก้ปัญหายังไงนะครับคราวนี้พอ L ขาดเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าระบบเขาเนี่ยคือไม่สามารถสร้างไฟชุดเมนได้คือ 3.3 โวลต์ใช่ไหมเดี๋ยวผมอธิบายเป็นแผนภาพใหม่เลยนะแผนภาพใหม่มาแล้วนะครับตรงนี้มีไฟแต่ไฟไม่ออกแล้วเราจะแก้ปัญหาหรือทดสอบกล้องยังไงเราก็หาไฟมานะครับไฟ 3.3 โวลต์เนี่ยเข้ามาเติมที่ตรงนี้เติมที่ตรงไหนก็ได้ที่มันเชื่อม 3.3 เนี่ยเติมเข้ามานะครับก็คือผมก็ใช้ IC ตัวนี้ IC Regulate นะครับสร้าง 3.3 โวลต์มาให้ก็ต่อเข้ามาก็ปรากฏว่าระบบทำงานได้ปกติเพราะฉะนั้นวงจรเนี้ย L ขาดเพราะฉะนั้นการซ่อมก็คือเปลี่ยน L หา L มาเปลี่ยนนะครับหา L มาเปลี่ยนจากนั้นระบบก็ทำงานได้ปกติเลย L จะต้องตรงค่าเขานะตัวนี้47ไมโครเฮนรี่นะครับเราจะต้องหาเบอร์470มาเป็น L เบอร์470นะครับแบบ SMD หามาหรือ47ไมโครเฮนรี่นะครับประมาณนั้นเปลี่ยน L นะครับก็เดี๋ยวมาทดสอบอีกทีนะครับเนื่องจากว่าไฟ 3.3 โวลต์นะครับเป็นไฟที่สำคัญนะครับเราเรียกว่าเป็นไฟชุดเมนเลยแหละของกล้องตัวนี้กล้องตัวนี้ชุดเมนเนี่ยจะต้องได้ไฟ 3.3 โวลต์ก่อนเพื่อมาเลี้ยงทุกตัวเลยในระบบจากนั้นก็จะมี IC ย่อยๆอีกนะครับตัวเนี้ยเขาจะรับ 3.3 โวลต์เข้ามาจากนั้นเขาจะทำ 1.2 โวลต์ออกมาเพื่อมาเลี้ยง CPU นะครับหรือเป็นไฟเลี้ยง CPU ชุดหลักๆนะครับจะมีด้านละ1ช่องนะครับด้านละ1ช่องด้านนี้ก็มี 1.2 1.2 1.2 นะครับแล้วก็จะมี3ด้วยนะมี3ใน CPU ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะกินไฟเลี้ยงหลายแรงดันนะครับไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็น 3.3 โวลต์อย่างเดียวหรือ 1.2 อย่างเดียวบางช่องเนี่ยอาจจะกิน 1.8 บางช่องอาจจะกิน 2.5 บางช่องอาจจะกิน 3.3 บางช่องอาจจะกิน 1.2 หรือแต่ละขาเนี่ยก็จะกินหลายแรงดันด้วยกันเขามีการทำงานที่สอดประสานกันครับเขาทำงานคนละแรงดันนะครับแต่ถือว่าเป็นระบบเดียวกันนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญหลักเนี่ยนะครับก็คือชุดเมนนะครับที่ทำ 3.3 โวลต์ออกไปนะครับตัวนี้ L ขาดนะครับนี่คือวิธีการแก้ปัญหาก็คือเราหา L มาใส่จากนั้นก็เครื่องก็จะสามารถทำงานได้เพราะว่าระบบประมวลผลเนี่ยทำงานปกตินะครับกล้อง CCTV เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่แค่รับภาพอย่างเดียวรับภาพเข้าไปส่งสัญญาณออกทางสายเหลืองนะครับส่งสายเหลืองให้ชุดเรคคอร์ดหรือกล่องควบคุมเนี่ยส่งออกจอภาพก็ทำหน้าที่แค่รับภาพอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยเวลาเราตรวจซ่อมเนี่ยนะครับเราจะต้องตรวจทุกขั้นตอนเลยนะครับถ้าจอตรงนี้ไม่ติดเนี่ย
จออาจจะเสียนะครับหรือกล่องอาจจะเสียก็ได้ถ้าจอไฟเข้าแล้วนะครับไม่มีตัวเลขพวกนี้แสดงเนี่ยไม่มีคำว่า no device เนี่ยนะครับไม่ได้มาจากกล้องนะมาจากกล่องบันทึกข้อมูลนะครับกล่องบันทึกข้อมูลเนี่ยนะครับก็จะมีซอฟต์แวร์ควบคุมนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวเลขสปีดตัวเลขอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมาจากกล่องบันทึกซึ่งอยู่ข้างใต้นี้นะครับที่ถ่ายให้ดูนะมาต้นคลิปนะครับแต่พอดีผมลองด้วยแผ่นรองเมาส์เวลาเราตรวจสอบเนี่ยจะต้องแยกอาการออกนะครับว่าอาการขึ้น no video เนี่ยนะครับ no video เนี่ยเราจะต้องเช็คสายก่อนเลยสายดีหรือเปล่าถ้าสายไม่ดีเนี่ยก็ no video ได้แต่ตัวนี้เราพบว่าสายมันดีนะครับจากนั้นก็ต้องมาตรวจสอบกล้องนะครับกล้องเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์ไหมนะครับมีไฟเลี้ยงไหมเนี่ยเช็คไฟเลี้ยงก่อนเลยเช็คไฟเลี้ยงเนี่ยง่ายที่สุดระบบประมวลผลเนี่ยก็ลองลงไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนคอยนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาเทสกันอีกทีนะครับผมครับผมนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับตัวนี้ก็คอยขาดนะครับขาดหรือช็อตหรือไม่แล้วขาดเสื่อมไปเองนะครับเนื่องจากว่าคอยเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่เกลี่ยสนามพลังนะครับเวลาที่เขาทำงานเนี่ยคอยเนี่ยมีความร้อนนะครับเวลาเราซ่อมงานนะครับถ้าเราไปจับคอยดูนะครับเห็นคอยไหนร้อนเนี่ยบางทีมันไม่ได้เสียนะร้อนได้ช็อตได้ขดลวดละลายได้ตัวนี้มันขาดเลยนะครับช็อตจนขาดแล้วไม่ละลายนะครับคอยก็เหมือนเครื่องเชื่อมนี่แหละเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับเวลาที่เขาทำงานเนี่ยถ้าเกิดเขาทำงานเป็นเวลานานๆนะครับร้อนได้นะครับร้อนได้ช็อตได้ขาดได้นะครับเวลาเราวัดก็เหมือนวัดย่านเชื่อมต่อปกติคอยก็เปรียบเสมือนเส้นลวดเส้นหนึ่งนะครับเวลาที่เขาใช้งานได้เนี่ยก็คือวัดแล้วเวลาวัดมันก็จะเป็นเส้นลวดนะครับมันก็จะมีการช็อตนะครับถ้าเราวัดแล้วขึ้นโอห์มเยอะๆนะครับหรือวัดแล้วไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับสันนิษฐานก็คือขาดตัวนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนก็ใช้ลมร้อนนะครับวิธีการเปลี่ยนคอยนะครับเพื่อไม่ให้บอร์ดร้อนหลายครั้งนะครับเราก็ทำการวางคอยที่เราจะเปลี่ยนใกล้ๆกับตำแหน่งที่เราจะวางเลยนะครับจากนั้นเราก็เป่าคอยตัวเดิมออกจากนั้นก็ใส่คอยตัวใหม่เข้าไปเลยณเวลานั้นเลยนะครับบอร์ดจะไม่ร้อนนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ชิงเปิดก่อนนะครับยังไม่ได้ชิงเปิดก่อนนะมาลุ้นด้วยกันเลยนะครับมาลุ้นว่าเขาจะทำงานได้ไหมนะครับตัวนี้ยังไม่วัดไฟนะยังไม่วัดไฟเพราะว่า1บอร์ดมันเล็กนะครับมีความผิดพลาดที่จะวัดพลาดเนี่ยสูงมากต้องบอกว่าสูงมากนะครับเพื่อนๆเวลาวัดงานที่งานเล็กๆเนี่ยต้องระวังอย่างมากเลยนะมาลุ้นกันนะครับเอาใจช่วยนะครับเปิด power supply เข้ามาครับ1 2 3นะครับเปิดจอ
เปิดจอนะครับเปิดจอมาแล้วไปทีละส่วนเลยนะครับตัวนี้ก็คือเปลี่ยนคอยอย่างเดียวนะครับชุดไฟนะครับขอให้มาไหมโอ้ เรียบร้อยครับแสดงว่าระบบไฟปกตินะครับ3 โวลต์มาเรียบร้อยนะครับก็เป็นเพราะคอยขาดอย่างเดียวชะล่าใจไม่ได้บางครั้งเนี่ยมันเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเราจะต้องทดสอบอย่างน้อยก็3 ครั้ง 4 ครั้งนะผมปิดจอก่อนนะจากนั้นผมปิด power นะครับแรงจ่ายกล่องตัวนี้นะครับเขาเป็นกล่องกันไฟกระชากด้วยนะครับเขาจะมีตัวเก็บประจุที่เก็บประจุได้ดีนะครับอยู่ในกล่องตัวนี้นะครับผมอยากจะแกะศึกษามากเลยนะครับเดี๋ยวมีเวลาจะแกะแต่เหมือนไม่แกะดีกว่านะครับไฟดับแล้วนะครับเปิดไฟเข้ามาอีกครั้งนะครับ3 2 1ปั๊บเปิดจอนะครับถ้าเปิดครั้งที่2นะครับเวลากล้องเขาทำงานได้ประสิทธิภาพเนี่ยหรือการทำงานถูกต้องเนี่ยภาพจะแสดงทันทีนะครับมาปกตินะครับแบบนี้ก็ถือว่าทำงานได้ก็เดี๋ยวประกอบลงใส่กล่องนะครับก็ส่งให้ลูกค้าเป็นตัวเลยเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวในระหว่างที่มันฉายเราก็คุยกันไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับเวลาที่เขารับไฟมาเนี่ยเขาจะรับผ่านพอร์ตแดงมานะผ่านไดโอดนะครับแล้วก็มาเก็บอยู่ที่ C ตัวใหญ่ C ตัวใหญ่ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็จะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะก็จะวิ่งเข้า IC นะครับ GB 4 GB IC GB G4B นะครับขา5ส่วนขา4เนี่ยจะเป็นขา enable นะครับก็จะมีตัวต้านทาน pull up pull down เข้าทิ่มถ้าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็เรียกว่า self bias ก็ได้ self bias IC หรือ self enable ก็ได้โอ้ยสรรหาจะหาศัพท์มาพูดนะครับมันได้หลายแบบนะมีใครมีวิธีเรียกแบบอื่นก็ได้นะผมก็เรียกว่า self bias self enable นะครับหรือบังคับเปิดนะครับหรือไฟบังคับก็ได้วงจรตรงนี้เรายังสามารถใช้ทรานซิสเตอร์เนี่ยเข้ามาเสริมได้ถ้าเราต้องการให้มีการเปิดปิดแบบมีกลไกนะครับก็อาจจะมีทรานซิสเตอร์เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็สั่ง MCU ข้างนอกเข้ามานะครับมา pull up pull down ตรงนี้ก็ได้นะครับ IC ตัวนี้นะครับทันทีที่ได้รับไฟนะแล้วมีการ enable เนี่ยจะทำการสวิตช์สัญญาณทันทีนะครับเขาก็จะสวิตช์สัญญาณนะครับดึงไฟที่ขา5นี่แหละนะครับลงไปชาร์จเข้าขนลวดจากนั้นก็จะดิสชาร์จนะครับด้วย Q2 ที่อยู่ในเนี้ยดิสชาร์จตรงนี้เลยมีทั้งชาร์จกับดิสชาร์จกับดิสชาร์จไฟเข้ากับดิสชาร์จลงกราวชาร์จไฟเข้าดิสชาร์จลงกราวตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นสนามพลังนะครับคอยก็จะทำหน้าที่เกลี่ยสนามพลังให้ตรงนี้ก็จะออกเป็นสัญญาณที่ 3.3 โวลต์แบบคงที่กระแสสูง1 แอมป์ได้ไหม1 แอมป์ก็ได้2 แอมป์ได้ไหม2 แอมป์ก็ได้ไปชาร์จแบตลิเธียมไปชาร์จอะไรก็ได้หมดนะครับก็แล้วแต่การประยุกต์การทำงานชุด 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับไปเลี้ยงชุดเมนทั้งหมดเลยที่อยู่ในกล้องตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยงเลนไฟเลี้ยง CPU ไฟเลี้ยงIC 1.8 2.5 นะครับไปเลี้ยงทุก IC เลยนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ทำงานหนักที่สุดคอยขาดได้ก็ร้อนได้ขาดได้นะครับประมาณนั้นก็ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมปิดอีกทีนะผมจะปิดจอก่อนนะครับป้องกันไฟกระชากจากนั้นผมปิดนะครับเดี๋ยวรอเขาเซตตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับถ้าครั้งที่3นะครับเปิดปุ๊บภาพแสดงเลยนะครับแล้วก็ภาพก็ทำงานออกนิ่งๆนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยงานเราก็เรียบร้อยเนื่องจากว่า IC ที่สร้างไฟ 3.3 โวลต์เนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะครับเราวัดไม่สะดวกนะครับแต่ว่าเขาจะโยงเข้ามาให้ในระบบพวกนี้แหละเราก็หาจุดวัดอ้างอิงนะครับผมจะวัดตรงนี้เลยนะครับหน้าตรงนี้นะครับผมวัดที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับตำแหน่งตรง3ขานี้ก็ได้นะครับหรือจะวัดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะวัดที่ตำแหน่งไฟเข้ามานะครับมันได้หลายจุดนะครับเดี๋ยวผมวัดตรงนี้นะ 3.3 โวลต์นะครับเปิดกล้องเข้ามาครับเปิดเข้ามาแล้วนะครับเปิดจอนะครับ
ได้แล้วภาพแสดงนะครับเนี่ยภาพชัดเลยนะครับเนี่ยชัดแจ๋วนะครับชัดแจ๋วนะครับเนี่ยผมซูมนะครับเห็นไหมชัดแจ๋วเลยนะครับคราวนี้ผมวัดไฟนะครับ 3.3 โวลต์ถ้าเกิดไฟมาถ้าเกิดภาพมาขนาดนี้ไฟมาอยู่แล้วล่ะครับวัดนะวัดไฟนะครับ3 2 1ปั๊บ 3.1 โวลต์นะครับออกปกตินะ 3.1 นะครับหรือประมาณ 3.3 นะครับได้นะครับได้นะครับประมาณนี้นะครับเห็นไหม 3.3 โวลต์นะครับหรือ 3.1 นะครับได้เป็นแรงดันประมาณ3 โวลต์นั่นแหละครับค่าเฉลี่ยเขานะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะออกปกตินะครับโอเคนะครับก็ได้การไล่วงจรนะครับการไล่วงจรก็คือเราก็ต้องไล่ตั้งแต่ไฟเข้ามานะครับเช็ควงจรที่เราจะซ่อมนะครับทุกครั้งเลยนะครับตัวไหนคือชุดไฟหัวใจหลักนะครับชุดไฟหัวใจหลักมีหรือยังนะครับถ้าไม่มีก็ต้องเช็คนะครับเช็คไปเรื่อยๆนะครับเช็คไปจนหาทางไปไม่ได้นะครับอันนั้นคือซ่อมไม่ได้นะครับเช็คจนหาทางไปไม่ได้นะครับถ้ามันได้มันก็ดีนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ร่างแผงวงจรออกมานะครับเราก็ได้ความรู้นะครับตัวนี้ก็คือชุดไฟหลักนะครับชุดไฟหลักนะครับแล้วก็จะมีชุดประมวลผลด้วยนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะเดี๋ยวผมไปร่างบล็อกไดอะแกรมนะครับฉายไว้ที่หลังบ้านนะครับก็อย่าลืมเช็คสายเคเบิลก่อนนะครับอย่างน้อยเราต้องเช็คสายอินพุตกับเอาท์พุตนะครับสายต้นทางกับปลายทางเนี่ยเขาขาดไหมตัวนี้ไม่ขาดโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ